สวัสดีทุกคนนะมื้อนี้ก็ถ่ายอาทิตย์แล้วซึ่ง 2-3 มื้อก่อนได้โพสต์ลงเฟซว่าจะมาแนะนำวิธีการตัดรูปภาพแบบไร้ให้เนียนเนาะในโปรแกรม Photoshop และก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนเรามาเว้าถึงเครื่องมือที่ใช้ในการตัดก่อนซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการตัดก็มีค่อนข้างหลายเนาะใน Photoshop และแต่ละเครื่องมือก็ใช้แตกต่างกันไปฉะนั้นแล้วในการตัดรูปภาพต่างๆขึ้นกับเราเองว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมือตัวใดในการตัดขอเสริมอีกก่อนเนาะจักหน่อยนึงหลายคนอาจสิยังเข้าใจผิดว่าเครื่องมือที่ใช้ในการตัดรูปภาพนั้นแม่นเราจะต้องได้ใช้เครื่องมือแม่นเราจะต้องได้ใช้เพนทูลตัดตลอดที่จริงแล้วบ่แม่นเนาะบางรูปภาพเราก็บ่จำเป็นต้องได้ใช้เพนทูลก็ได้เนาะซึ่งก็มีวิธีอื่นแบบที่ง่ายกว่านั้นและก็ไวกว่านั้นเนาะและเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยว่าเราจะเฮ็ดแนวไรเนาะให้รูปภาพตัดรูปภาพแนวไรเนาะให้งามเนาะ